เรามาดูต่อนะครับตรงนี้เขาจะบอกว่าจงหาค่า k ที่ทำให้ตามเงื่อนไขต่อไปนี้ x ลบ 5นะครับหาร x กำลัง 3ลบ 3x กำลัง 2บวก kx ลบ 20ลงตัวขีดเส้นได้ว่าลงตัวนะครับลงตัวก็คือหารแล้วเหลือเศษศูนย์จากทฤษฎีบทเศษเหลือกล่าวว่าพหุนา px หารด้วย x ลบ a จะเหลือเศษ pa ข้อนี้นะครับจากความรู้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว a จะได้ 5แต่โจทย์บอกว่าหารแล้วเหลือเศษศูนย์หรือลงตัวแสดงว่าข้อนี้ครับ p5 จะต้องเป็น0 p5 จะต้องเป็น0แทนค่า อีกเป็น5แล้วได้0แล้วเดี๋ยวเราจะแก้สมการหาค่า k ครับแทนค่าลงไปครับ5กำลัง3ลบ3คูณ5กำลัง2บวก k คูณ5ลบ20เท่ากับ0ทำความเข้าใจตรงนี้จะกลายเป็น125ครับน้อง125ลบ75บวก 5k ลบ20เท่ากับ0 125ลบ75ได้50ลบ20เหลือ30ตรงนี้ได้30บวก 5k ครับมีค่าเท่ากับ0ย้าย30ไปทางขวาครับมันก็จะกลายเป็น 5k มีค่าเท่ากับลบ30ย้าย5ไปหารนะครับ k จะได้ลบ30หารด้วย5ก็คือลบ6ครับเรียบร้อยนี่คือตัวอย่างเนาะต่อไปข้อ2ครับหาค่า k เหมือนเดิมลองดูข้อ2นะครับลองดูว่า a เป็นเท่าไหร่แล้วเหลือเศษ15x ลบ6หาร x กำลัง3ลบ8 x กำลัง2บวก19 x บวก k เหลือเศษ15น้องๆครับถ้าเป็น x ลบ6 a จะเป็นอะไรครับ a จะเป็น6 แต่โจทย์ข้อนี้บอกว่าหารแล้วเหลือเศษ15แสดงว่า p6 ได้อะไรครับ p6 ได้15แสดงว่า p6 ได้15ทำความเข้าใจตรงนี้นะครับเราก็เขียนว่า p6 ได้15เอาเขียนแล้วนะพี่จะแทน x เป็น6ลงไปแล้วจับมันเท่ากับ15แล้วหาค่า kสมการข้อนี้ก็จะเป็น6กำลัง3ลบ8คูณ6กำลัง2บวก19คูณ6แล้วก็บวก k จับมาเท่า15คิดเลข6กำลัง3พี่แนะนำให้น้องจับนะครับได้216ลบกับ6กำลัง2ได้36เอา36คูณ8เอา36คูณ8 8 6 4 8ใส่8ทด4 8 3 24เป็น28 288แล้วก็บวกกับ19คูณ6 9 6 5 4ใส่4ลบ5มันจะกลายเป็น114บวก k เท่ากับ15คิดเลขเอา116ไปบวก114ก่อนจะได้ออกมาเป็น330แล้วลบ288ลบไปแล้วได้42จ้ามันก็จะกลายเป็น42บวก k เท่ากับ15ย้าย42ไปทางขวา k จะเท่ากับ15ลบ42
เป็นลบ27 k เท่ากับลบ27ลบ27นี่คือข้อ2ข้อ3เดี๋ยวพี่สอนสักข้อนึงนะครับแล้วก็ข้อ4พี่ฝากเป็นการบ้านสักข้อนึงนะครับข้อ2ใครไม่เข้าใจยกมือถามได้เลยนะครับต่อไปข้อ3 x บวก2พี่แบงค์สอนเราว่าถ้าตัวหารเป็น x บวก2เนี่ยคือ a จะติดลบเพราะทฤษฎีบวกเศษเหลือเนี่ยตัวหารต้องอยู่รูป x ลบ a ข้อ3นะครับ x บวก2หารด้วย k x กำลัง2โทษทีครับ k กำลัง3บวก3 x กำลัง2บวก5 x บวก7จะเหลือเศษ2ทำความเข้าใจเนาะน้องๆครับตัวนี้เนี่ย a มันจะคือลบ2ครับ a มันจะคือลบ2 a มันจะคือลบ2เพราะ x บวก2คือ x ลบกับลบ2แสดงว่าโจทย์ข้อเนี้ย p ของลบ2ได้2เพราะเศษมันคือ2 p ของลบ2ได้2เพราะเศษมันคือ2น้องๆครับเราจะแทน x เป็นลบ2ครับ k คูณด้วย x ลบ2ทั้งหมดกำลัง3บวก3คูณลบ2ทั้งหมดกำลัง2บวก5คูณลบ2แล้วก็บวก7เท่ากับ0เท่ากับ2ครับโทษทีเตรียมตัวคิดเลขลบ2ทั้งหมดกำลัง3จะออกมาเป็นลบ8ถามเพื่อนได้ลบ2ทั้งหมดกำลัง3ได้ลบ8ลบ8คูณ k ได้ลบ 8k บวกกับ432ลบ10แล้วก็บวก7มีค่าเท่ากับ2 12ลบ10ได้2 2บวก7ได้9ลบ 8k เท่ากับ2ลบ9เพราะฉะนั้น k ข้อนี้เป็นเศษส่วน2ลบ9ได้ลบ7แล้วก็หารด้วยลบ8 k ได้เศษ7ส่วน8ครับทำความเข้าใจนี่คือข้อ3เนาะเดี๋ยวข้อ4เรื่องฝากการบ้านข้อนึงเนาะเรามาทำเองข้อ5นี้จะสอนมีผู้นาม2ผู้นามแล้วถ้ามีผู้2ผู้นามเนี่ยเราอาจจะเรียกตัวแรกว่า px แต่ตัวที่2เนี่ยเราอาจจะเรียกว่า qx px กับ qx นะครับ px กับ qx ข้อ5นะครับ px กับ qx px คือตัวแรก x กำลัง3บวก 2x กำลัง2บวก 3x บวก k นี่คือ px นี่คือตัวแรกครับตัวที่2เนี่ยเขานิยมตั้งเป็น qx ตัวที่2เขานิยมตั้งเป็น qx qx คือตัวที่2 qx คือตัวที่2ตัวที่2คือ x กำลัง3บวก x กำลัง2บวก9นี่แล้วตัวหารคือ x บวก2น้องๆครับตัวหารคือ x บวก2น้องๆครับตัวหารคือ x บวก2ถ้าพี่แบงค์จะถามมาว่า x บวก2 a คืออะไรให้น้องตอบพี่แบงค์ว่า a คือลบ2ครับข้อนี้โจทย์ไม่ได้บอกว่าเหลือเศษเท่าไหร่ลงตัวหรือไม่หรือเหลือเศษ7หรือเหลือเศษ8หรือเหลือเศษลบ9โจทย์ไม่ได้บอกครับแต่โจทย์บอกว่ามันเท่ากันแสดงว่าข้อนี้เนี่ยตัวเศษของการหาร px ด้วย x ลบ a เศษจะคือ pa ในขณะที่ตัวที่2หารด้วย x ลบ a ก็เหลือเศษ qa qx หารด้วย x ลบ a จะเหลือเศษ qa เนาะ px หารด้วย x ลบ a จะเหลือเศษ pa qx หารด้วย x ลบ a จะเหลือเศษ qa สมมติต่อไปมี rx นะ rx หารด้วย x ลบ a ก็จะเหลือเศษอะไร ra ทฤษฎีบทเศษเหลือน้องๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ข้อนี้บอกว่า px กับโทษทีครับ
PA กับ QA เท่ากันแต่ข้อนี้ A มันคืออะไรลบ2แทนค่าลงไปครับแทนค่า x เป็นลบ2ลงไปในตัวตั้งตัวแรกแทนค่า x เป็นลบ2ลงไปในตัวตั้งตัวแรกและแทนค่า x เท่าลบ2ลงไปในตัวตั้งตัวที่2แล้วมันจะเท่ากันนี่คือสิ่งที่โจทย์ออกมาครับนี่คือสิ่งที่โจทย์ออกมาตรงนี้ก็จะกลายเป็นลบ2ทั้งหมดตาราง3บวก2คูณลบ2ทั้งหมดตาราง2บวก3คูณลบ2แล้วก็บวก k เท่ากับลบ2ทั้งหมดตาราง3บวกลบ2ทั้งหมดตาราง2แล้วบวก9ทำความเข้าใจนะครับน้องๆครับลบ2ทั้งหมดตาราง3และลบ2ทั้งหมดตาราง3ไอ้2ตัวเนี้ยมันจะมีค่าเท่ากันพี่ลบทั้ง2ค่าได้โอเคใครไม่เข้าใจก็คิดเลขออกมาไม่เป็นไรลบ2ลบ2ได้4 4 2 8บวกคูณลบได้ลบ3 2 6บวก k ลบ2ลบ2ได้4 4บวก9ได้3ไอ้ตัวนี้เราลบกันได้2 k จะได้13ลบ2 13ลบ2เหลือ11 k จะได้11ครับโอเคนี่คือข้อ5นะเป็นประเด็นหาค่า k เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะเอาทฤษฎีบทเศษเหลือเนี่ยมาใช้งานแล้วใครจดข้อ5เสร็จแล้วนะครับให้น้องๆอ่านด้านล่างการแยกตัวประกอบของผู้นำโดยใช้ทฤษฎีบทเศษเหลืออ่านผ่านดีมากในการใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือนั้นขั้นที่1นะครับให้หาจำนวนเต็ม A ที่ทำให้ PA ได้0จะได้ว่า x ลบ A เป็นตัวประกอบของ PX ข้อ2นำ x ลบ A ไปหา PX นะครับโอเคนี่คือ2ขั้นแรกเดี๋ยวพี่จะบอกเทคนิคละถ้าพี่พูดอย่างนี้น้องจะนึกไม่ออกว่าเป็นยังไงน้องๆครับตอนนี้หน้า45นะครับเทอมนี้ใครเรียนคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับม.3 เทอม1เรื่องที่น้องกำลังเรียนต่อไปนี้นะครับเป็นเรื่องที่พี่ว่ายากอันดับต้นๆของเทอมนี้คือเรื่องการแยกออกโดยใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือไม่ยากครับถ้าน้องตั้งใจฟังคือแรกๆเนี่ยมันจะดูว่าขั้นตอนซับซ้อนเดี๋ยวพอน้องดูหลายๆข้อน้องจะเริ่มเข้าใจพี่น้องพร้อมครับข้อ1 x กำลัง3ลบ x กำลัง2ลบ 8x บวก2น้องๆครับขั้นที่1ครับให้น้องหาตัวเลขไปเติม x แล้วได้0ไปแทนนี้ก็ได้0ซึ่งเราจะหาแบบมีหลักการมีอยู่ว่าให้เอาตัวเลขที่ไม่มี x ไปหาตัวประกอบนี่คือหลักการนะไม่มีอยู่ในชีทนะให้เอาตัวเลขตัวท้ายเนี่ยไปหาตัวประกอบถ้าเป็นอย่างข้อ2ข้อ12เช่นกันถ้าเป็นอย่างข้อ3ข้อ30ถ้าเป็นอย่างข้อ4ข้อ32น้องๆครับเอา12นี่ไปหาตัวประกอบ12ตัวประกอบคือที่พี่ว่าจะหาตัวประกอบคือเนี่ยคือความรู้ป .6 12ตัวประกอบคืออะไรบ้าง1 2 3 4 6แล้วก็12นี่เที่ยวนี้น้องก็หาเลยเริ่มจาก P1 น้องจะบอกว่าน้องจะดีใจนะเมื่อมันคิดแล้วได้0น้องจะดีใจเมื่อมันได้0ถ้ามันยังไม่ได้0น้องจะไม่ดีใจ1ลบ1ได้0ลบ8คูณ1ได้ลบ8ลบ8บวก2มันได้4แง่เสียใจแง่คือร้องไห้แง่เสียใจครับร้องเป็นตัวเลยต่อไปนะครับถ้าเกิด1ไม่ได้ให้น้องลองลบ1ลบ1ทั้งหมดกำลัง3ลบ1ทั้งหมดกำลัง2ลบ8คูณลบ1แล้วก็บวก2น้องๆครับไอตัวนี้เป็น1ลบ1ได้0ลบคูณลบเป็นบวก8คูณ1เป็น8 8บวก2ได้20ยังเสียใจอยู่
ยังเสียใจอยู่จะดีใจเมื่อมันได้ศูนย์ครับอย่าเพิ่งท้อครับพอ1กับลบ1ไม่ได้ไปลอง2เลย p 2แทนค่าเป็น2ครับ2กำลัง3ลบ2กำลัง2ลบ8คูณ2แล้วก็บวก12 8ลบ4ลบ16บวก12 8บวก12ได้20ลบ4ไปลบ16ได้20 20ลบ20ได้0ชัยโยเจอแล้วชัยโยชัยโยชัยโยเจอแล้วเราจะดีใจเมื่อมันได้0เพราะอะไรหรอจากเรื่องทฤษฎีบทที่เราเรียนเขากล่าวว่า x ลบ a เนี่ยหาร px เหลือเศษ pa ตอนนี้เราเจอแล้วครับว่า x ลบ a เมื่อ a เป็น2จะเหลือเศษ0 x ลบ a คือ x ลบ2 x ลบ2หารตัวนี้แล้วเหลือเศษ0 x ลบ2แล้วหารตัวนี้แล้วเหลือเศษ0น้องๆครับการหารลงตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวประกอบเราก็จะเขียนว่า x ลบ2เป็นตัวประกอบของโจทย์แต่เรากำลังแยกตัวประกอบน้องๆครับการแยกตัวประกอบเนี่ยเราจะเขียนในรูปตัวตั้งนะตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณด้วยผลหารตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณด้วยผลหารน้องๆครับนี่ตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณด้วยผลหารนี่คือการแยกตัวประกอบน้องๆครับพี่แบงค์ก็เลยเขียนว่าไอ้ตัวเนี้ยเท่ากับตัวหารก็คือ x ลบ2คูณด้วยผลหารหน้าที่ของพี่แบงค์คือสอนให้น้องหาผลหารซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยน้องจะเห็นว่าเราเรียนการหารสังเคราะห์เราจะหารสังเคราะห์อีกทีนึงจำได้ไหมการหารสังเคราะห์ทำไงให้เอา a เนี่ยขึ้นต้นเลยแบบนี้ครับเลข2แบบนี้ดูการหารสังเคราะห์นะบางคนเคยเรียนแล้วตอนม.1 ม.2 ใครไม่เคยเรียนทีจดไปเอา a เนี่ยขึ้นต้นเลยแบบนี้ครับแล้วเขียนสัมประสิทธิ์ของตัวตั้ง1ลบ1ลบ8 12เขียนเลยครับ1ลบ1ลบ8แล้วก็12ให้น้องเขียนอีกครับนี่เขาเรียกการหารสังเคราะห์มันจะทำให้เร็วกว่าการหารยาวมันจะเร็วกว่าการหารยาวในคลิปที่แล้วพี่ก็พูดถึงการหารยาวด้วยวิธีการหารสังเคราะห์นะครับเขียนสัมประสิทธิ์ของตัวตั้งและเขียนตัว a ที่เราคิดได้ขั้นต่อไปครับดึงตัวเลขตัวแรกลงมาขั้นต่อไปครับเอาตัวเลขด้านหน้าไปคูณกับตัวเลขตัวแรกที่ดึงลงมาแล้วค่อยขึ้นบน2คูณ1ได้2 2คูณ1ได้2ลบ1บวก2ได้1ลบ1บวก2ได้1เอา2คูณ1ค่อยขึ้นบนได้2แบบนี้ครับมันจะไม่ใช่เอามาลบกันนะมันจะเอามาบวกกันลบ8บวก2ได้ลบ6เอา2ไปคูณลบ6ค่อยขึ้นบนกลายเป็นลบ12แล้วเอามาบวกกันเหมือนเดิมได้0ทำความเข้าใจน้องๆครับไอตัวเลขตัวสุดท้ายเนี่ยเขาเรียกว่าเศษเมื่อไหร่ที่น้องเอามาหาสังเคราะห์นะตัวตั้งตัวเนี้ยของน้องเนี่ยคือ x กำลัง3เคล็ดลับอยู่ว่าถ้าตัวตั้งของน้องคือ x กำลัง3เวลาหาออกมาแล้วตัวแรกเนี่ยจะเป็นสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง2สมมติเล่นๆว่าถ้าเราเอา x กำลัง4ไปหารตัวแรกจะเป็นสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง3ถ้าตัวตั้งของเราเป็น x กำลัง5ตัวเลขตัวแรกจะเป็นสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง4จำนะครับตอนนี้ตัวตั้งของเราเนี่ยเป็น x กำลัง3เพราะฉะนั้นตัวเลขตัวแรกเนี่ยจะเป็นผลหารแต่ตัวนี้จะคือสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง2และตัวนี้จะเป็นสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง1ตัวนี้จะเป็นสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง0นี่แสดงว่าอะไรโจทย์หารด้วย x ลบ2ผลหารคือตัวนี้เศษคือ0นี่คือการหารสังเคราะห์โชคดีมากในคลิปนี้พี่จะพูดหลายครั้งพี่จะพูดหลายข้อเลยน้องโชคดีมากที่วันนี้น้องมาเรียนนะครับหรือน้องได้ชมคลิปนี้อยู่ใน YouTube นะครับน้องๆครับไอตัวเนี้ย
มันจะกลายเป็น x ลบ2ก็คือตัวหารไปคูณกับผลหารคือ 1x กำลัง2บวก 1x ลบ6อะไรคูณกันได้ลบ6บวกกันได้1ตัวที่คูณกันได้ลบ6บวกกันได้1ก็คือบวก3กับลบ2นะครับนี่คือคำตอบซึ่งน้องจะเห็นว่ามันมี x ลบ2เหมือนกัน2เล็บพี่แบงค์อาจจะเขียนเป็น x ลบ2ทั้งหมดกำลัง2ก็ได้แล้วคูณด้วย x บวก3เรียบร้อยข้อ1ลองดูโจทย์ข้อ2นะครับข้อ2โชคดีมากเลยข้อ2นี้ตัวประกอบก็เป็น12เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นตรงนี้ยังใช้งานได้จดตัวเล็กนะครับเคล็ดลับการจดให้เร็วคือจดตัวเล็กแต่อ่านออกบริหารไว้ครับจดตัวเล็กแต่อ่านออกเรามาดูข้อ2นะครับดูข้อ2ข้อ2เนี่ยไอตัวที่ไม่มี x ก็คือ12นะน้องเพราะฉะนั้นขั้นแรกมันก็จะเหมือนเดิมตัวนี้ครับตัวเนี้ยคือ12ตัวประกอบคือตัวนี้ภารกิจต่อไปคือหาค่าพวกนี้ที่แทนลงไปแล้วทำให้ตัวนี้เป็น0เริ่มจาก1พี่1ไอ้ยาไอ้ยานี่เป็นภาษาใต้นะเดี๋ยวดิไม่เข้าใจไอ้ยาเป็นภาษาใต้1กำลัง3สุดยอดลบ8คูณ1กำลัง2บวก19คูณ1แล้วก็ลบ12น้องๆครับไอ้ตัวนี้เป็นลบ8ลบ12ได้ลบ20ตรงนี้ก็จะกลายเป็น1บวก19ได้20 20ลบ20ชัยโยรู้ยังพี่ชัยโยเพราะอะไรเพราะตัวแรกก็ได้เลยดีใจจังไอ้ข้อแรกนี้ x ลบ2ต้องเป็น2ก่อนถึงจะได้ข้อนี้1ก็ได้เลยชัยโยอย่าท้อนะเนี่ยตัวแรกๆก็จะได้ละตัวแรกๆก็จะได้น้องครับไอ้ตัวนี้นะครับเราจะสรุปว่า x ลบ a เป็นตัวประกอบแล้วเราก็จะหาเลยครับว่าตัวตั้งคือโจทย์เท่ากับตัวหารคือ x ลบ1คูณด้วยผลหารคืออะไรทำไงครับหารสังเคราะห์ทำไงครับหารสังเคราะห์พร้อมเขียนสมประสิทธิ์เลยครับ1ลบ8 19ลบ12หารสังเคราะห์ด้วย a ก็คือ1หารสังเคราะห์ด้วย1ขั้นต่อไปครับดึง1ลงมา1คูณ1ได้1ลบ8บวก1ได้ลบ7 1คูณลบ7ได้ลบ7บวกกันได้2 1คูณ2ได้2บวกกันได้0ไอตัวนี้คือเศษครับไอตัวนี้คือสมประสิทธิ์ของ x กำลัง2ตัวนี้คือสมประสิทธิ์ของ x กำลัง1ตัวนี้คือสมประสิทธิ์ของ x กำลัง0ครับ x กำลัง0คือไม่มี x ตัวตั้งนี่คือตัวตั้งนะครับเท่ากับตัวหารคือ x ลบ a คูณด้วยผลหารคือ x กำลัง2ลบ 7x บวก12ขั้นต่อไปน้องแยกตัวออกครับอะไรคูณกันได้12บวกกันได้ลบ7ก็คือลบ3กับลบ4นั่นเองครับ